รักษาหลุมสิว1 ครั้ง 1 เดือนนะคะมี Subcision PDN Microneedle Scalpa นะคะก็ตื้นขึ้นนะคะระดับหนึ่งหลักๆเคสนี้จะเป็นแอกคลื่นนะคะผสมกับกล่องนะคะด้านนี้ก็ดูตื้นขึ้นนะคะขอดูอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะอันนี้ก็แอกชัดเจนนะคะก็ตื้นขึ้นนะคะคิดว่าตื้นขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ ต้องมี20-30นะครับต้องมี ได้โอเคอันนี้ก็ประมาณ1 เดือนเนาะค่ะโอเคค่ะดูแลยากไหม ไม่ยากบวมนิดหน่อย บวมนิดหน่อย ช่วงแรก ได้โอเคค่ะ